อยู่กับธรรมชาติก้าวดิ้นกับธรรมชาติเดินบนพื้นหญ้าปล่อยให้แสงลมและแสงแดดผ่านเข้ามาในชีวิตให้จิตวิญญาณของคุณมีพื้นที่อยู่และเติบโตขึ้นในทุกวันด้วยพลังบวกของธรรมชาติเข้าไปเติมเต็มในชีวิตในทุกวันที่คุณสามารถทำได้ความสุขอยู่รอบตัวคุณด้วยธรรมชาติบำบัดแสงแดดและสีเขียวของธรรมชาติ